ระหว่างที่เราดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉากนั้นสวยจังตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยคือมันว้าวไปตลอดเรื่องเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงของเราที่เราอ่ะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยครับใช่ถ้ามันจะเนียนสุดก็คือเปียกระดับเนี้ยพอละคนดูเชื่อกับโลจิกกับภาพที่เขาเซตอัพมาทั้งหมดแล้วผมว่ามันที่น่าประทับใจผมว่ามันก็คือเรื่อง Art Direction ที่เขาคงไว้อะมันเหมาะสมกับทุกอย่างที่เขาเล่าออกมาสวัสดีค่ะวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Igu Campfire นะคะเอพิโซดที่7นะคะวันนี้เรามีเกรดพิเศษของเราทั้งหมด3คนขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับพี่แอมพี่ปานพี่มอสค่ะก็พี่ๆทั้ง3คนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคในแบบที่ต่างกันเนาะวันนี้จะบอกเมาส์มอยว่าทั้ง3คนเนี่ยคิวทองหายากมากกว่าจะแบบว่าหาคิวถามเนี่ยยากสุดๆก็เลยอยากจะบอกว่าเทปนี้นะคะมันเป็นเทปพิเศษแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามฟังให้จบให้ได้นะคะซึ่งท็อปิกที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องหนุนให้พี่ทายหมาสีขาซิกเวิลด์แล้วคิงนิโมมาบ้านพี่ร้องเหงาเฉลยไหมคะเฉลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องแอนิเมชันท็อปิกที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือเรื่อง Flow ค่ะFlow นะคะเป็นแอนิเมชันจากรัสเซียนะคะที่กำลังมาแรงที่สุดในช่วงนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการเอาตัวรอดของเหล่าสัตว์ท่ามกลางมหันตภัยน้ำท่วมนะคะที่ไม่เพียงแค่สะกดคนดูแต่ยังคว้ารางวัลนะคะลูกโลกทองคำแล้วก็ Oscar goes to Flow Thank you to my mom and dad. Thank you to my cats and dogs. อะไรที่ทำให้โฟลเนี่ยโดดเด่นจนเข้าชิงรางวัลระดับโลกแบบนี้ได้ EP นี้นะคะเราจะมาถอดรหัสเทคนิคเบื้องหลังความสำเร็จของแอนิเมชันเรื่องนี้กันค่ะเดี๋ยวเริ่มด้วยคำถามแรกนะคะที่ยากคัดมาแล้วนะคะว่าพี่ๆทั้ง3คนต้องตอบไปได้แน่คำถามแรกนะคะมีใครในนี้เป็นทาสแมวบ้างไหมคะพี่ปานกับจอยแล้วก็ทีมอีกรูบางส่วนเนี่ยเราเคยไปดูที่งานปีก่อนแอนิเมชันด้วยกันเนาะเรื่อง Flow ใช่ตอนนั้นเหมือนสถานทูตฝรั่งเศสแล้วก็แท็กก้าจัดร่วมกันพี่มอสด้วยเนาะพี่มอสก็ไปด้วยใช่ก็ถามความเห็นพี่ปานบ้างค่ะหลังจากที่ดูมาแล้วมีความประทับใจส่วนไหนของเรื่อง Flow บ้างคะความประทับใจเหรอต้องออกตัวก่อนว่าก่อนจะไปดูเนี่ยตัวพี่เองอ่ะไม่ได้คาดหวังเรื่องคุณภาพสูงมากเรารู้แต่ว่างานมันเป็นสไตล์ไลท์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแอนิเมชันที่ทำด้วยโปรแกรมที่มาใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าเราตั้งใจจะไปดูเพื่อศึกษาเอาเป็นไอเดียในการทำงานตรงนั้นแต่พอไปดูจริงๆปุ๊บด้วยความเป็นคนที่ชอบแมวแล้วด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดึงดูดเรามากๆแล้วก็ระหว่างที่เราดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉากนั้นสวยจังตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยคือมันว้าวไปตลอดเรื่องเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงของเราที่เราอ่ะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆอย่างเงี้ยครับใช่จนเป็นที่ประทับใจออกมาครับมันจะมีเรื่องแบบพวกฉากพวก environment ต่างๆด้วยใช่ไหมที่เป็นป่าไม้พวกน้ำต่างๆพี่คิดว่าเทคนิคแบบนี้ที่เขาใส่มาเรื่องผ้าพวกนี้มันก็ถือว่าทำได้ดีเลยใช่ไหมทำได้ดีมากคือด้วยเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่น้ำท่วมเนาะแล้วเราเป็นการผจญภัยของเราสัตว์ที่อยู่ในป่าแล้วก็มีการผจญภัยเป็นแอดเวนเจอร์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีทั้งฉากที่เราเห็นต้นไม้เห็นภูเขาเห็นน้ำเห็นทะเลอะไรเงี้ยคือพอมันมีความเป็นธรรมชาติรวมกันอยู่ซึ่งเราก็ชอบด้วยบวกกับงานภาพที่มันแบบเรนเดอร์ออกมาที่มันกึ่งจะเรียลลิสติกกับสไตล์ไลท์ออกมาไงครับเราก็รู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ถูกใจเรามากๆสวยใช่ถือว่าสวยตาแตกใช้คำนี้ก็ได้พูดถึงความสวยเรื่องภาพต้องมาที่นี่เลยพี่มอสในฐานะแบบไดเรคเตอร์ที่กำกับภาพมาเนิ่นนานค่ะมีความประทับใจส่วนไหนที่ในเรื่องโฟที่เขาใส่มาบ้างค่ะคืออย่างแรกที่รู้สึกประทับใจคือ
การเล่าเรื่องด้วย Space 3D ของเขาอะเอาวิ่งกล้องเข้าไปอยู่ใน Space 3D ได้สนุกมากดูแล้วรู้สึกได้ว่าพุ่มกับเขาสนุกกับการเอากล้อง 3D เข้าไปเล่าในนั้นนะแล้วมันก็ออกมาในลักษณะที่เป็นแบบ long take เยอะเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้แล้วก็อย่างที่พี่ปานว่ามีเรื่อง environment ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับคือหนึ่งอย่างคือหนังเขาเล่าที่ตัวสัตว์ใช่ไหมส่วนใหญ่ภาพก็จะเป็นภาพกว้างเห็นเต็มตัวเท่ากับว่าเขาจะเล่าคู่กับ environment ที่มันเต็มที่แบบนั้นน่ะแล้วด้วยความที่เท่าที่เข้าใจคือเขาใช้ Blender แล้วมันสามารถดูเรียลไทม์ได้ดูเรียลไทม์ได้ขนาดที่ว่าแสงของซีนนี้ใบไม้ที่มันไหวในขณะที่แบบแอนิเมชันกำลังเกิดผมว่าเขาเลยแบบให้ความรู้สึกตรงนั้นน่ะได้เต็มที่มากกับเรื่องนี้มันทำให้รู้สึกว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้รสชาติของหนังเรื่องนี้มันแปลกใหม่มันไม่ค่อยได้เห็นมากนักอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าแอนิเมชันฟอร์มใหญ่ที่เราได้ดูกันบ่อยๆจะเป็นฝั่งฮอลลีวูดซึ่งรสชาติที่เรื่องโฟให้มามันไม่ซ้ำเป็นรสชาติที่อร่อยกันใช่อร่อยเป็นแบบแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าอะไรเราส่วนตัวผมมันจะเห็นได้บ่อยๆจากหนังฝั่งยุโรปแอนิเมชันฝั่งยุโรปเรื่อง Art Direction ที่มันมีความเฉพาะตัวคือเขาคงคุณภาพแบบเซตคุณภาพไว้แล้วว่าเขาจะอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ทำตรงนั้นให้สมบูรณ์ที่สุดเขาจะไม่ไปแตะในคุณภาพที่มันสูงกว่านั้นแบบไปเทียบกับความหวือหวาอลังการแบบฮอลลีวูดนะซึ่งตัวนั้นค่อนข้างประทับใจไม่ดีใช่ไหมคะอย่างหนังฮอลลีวูดที่เราเห็นคือเขาจะเรียกว่าเนียบทุกฉากเลยใช่ไหมอนิเมตถ้านี้ทำนี้ตัดจัดแสงอย่างนี้แต่ว่าเรื่องโฟล์คือปล่อยโฟล์จริงๆคือไหลไปเรื่อยๆอันนี้พี่ปานมีเสริมไหมเรื่องในฐานะที่เราเป็น CG ซุปมีอะไรอยากเสริมตรงส่วนนี้บ้างไหมครับผมก็ในงานที่เราคุ้นเคยเราจะต้องควบคุมคุณภาพมันแล้วก็ให้มันไม่มีแบบว่าจุดตำหนิของงานอะไรเงี้ยครับความคุ้นเคยของพี่ก็จะมองไปทุกจุดทุกเฟรมทุกพิกเซลเลยระหว่างที่ดูหนังเราก็จะมองทุกมุมจอเลยอะไรเงี้ยซึ่งพอเราไปทำแบบพอเราเผลอไปมองแบบนั้นแล้วเนี่ยในการดูหนังเรื่องเนี้ยเราก็จะเจอว่าบางจุดมันไม่ได้ต้องการความไฮคุณภาพขนาดนั้นหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะตั้งใจเซตบาร์คุณภาพไว้แบบนี้แหละเขาไม่ได้จะดันคุณภาพไปทุกจุดทุกเฟรมทุกมุมภาพแต่เพียงแต่ว่าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะนำเสนออะไรออกมาสำหรับช็อตนี้เขาจะให้อะไรเด่นช็อตนี้เขาจะให้อะไรเป็นองค์ประกอบรองอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าทุกอิเลเมนต์ของงานภาพมันอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เล่าออกมาได้อย่างกลมกล่อมมันก็เลยจะเป็นงานออกมาที่ดีได้ครับผมมาที่พี่แอมบ้างเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดอะไรเลยรอนานแล้วรอชมอย่างพี่แอมเนี่ยก็คือ Head of R&D นะคะ Research and Development ก็คือเมื่อกี้พี่มอสแอบเกินมาแล้วว่าเขาใช้ Blender Real Time ค่ะพี่แอมมีความคิดเห็นหรือว่าได้ดูมาเรียบร้อยแล้วเนาะมีความประทับใจส่วนไหนบ้างคะในเรื่อง Flow น่าจะเป็นถ้ารวมเรื่องเทคนิคด้วยเนาะก็จะเป็นแบบว่าคือเขาใช้ตัวเรนเดอร์ที่เรียลไทม์แล้วก็ภาพเขาออกมาก็คือเป็น 2.5D ที่ลงตัวเนาะมีสไตล์ที่ลงตัวตัวเรนเดอร์ของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะมองเห็นในเรียลไทม์ในซีนของเรนเดอร์ได้เลยคือถ้าดูในซีนอย่างมายาอย่างเงี้ยคือเราเห็นก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ใช่ว่าเป็นภาพไฟนอลลุคแล้วอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเห็นดีเรคเตอร์สามารถที่จะแบบปรับแก้หรือว่าทั้งมุมกล้องทั้งแสงเงาหรือว่าปรับเฉดขึ้นลงปรับสีอะไรแบบนี้คือจะมีตัวโหนดไว้ให้ปรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดีเรคเตอร์จะสามารถปรับแก้ได้เลยแล้วก็ความสวยงามมันจะเกิดขึ้นเลยนะตอนนั้นนะคะก็ไม่ต้องแบบไปเรนเดอร์ไม่ต้องไปแบบผ่านทีมงานข้างหน้าข้างหลังหรืออะไรแบบนี้จนกว่าจะได้ภาพออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นความรวดเร็วของเขาที่เรียกอะไรสามารถประหยัดได้แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยค่ะมีส่วนหนึ่งที่จอยสังเกตเห็นคือพวก texture ของสัตว์คือเขาจะไม่ได้ใช้เฟอร์ปกติค่ะพวกขนสัตว์เนี่ยเราจะเห็นเป็นขนเป็นเส้นๆเนาะถ้าเราดูแอนิเมชันเรื่องอื่นๆแต่ว่าเรื่องโฟล์เนี่ยจอยไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันเหมือนปื้นน้ำมันอ่ะเหมือนใช่มันจะเป็นเลเยอร์ขั้นๆใช่ไหมเหมือนมีเส้นบางๆไม่รู้ว่าเทคนิคนี้เรียกว่าอะไรครับพี่ก็คือเขาใช้เป็นเพลนเนาะเป็นเพลนแล้วก็เทคนิคของเขาคือเป็นตัว texture ที่มันเป็นแบบ texture อยู่แล้วอ่ะคือมันเหมือนเป็นปาดทีแปลงแบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นเทคนิคเดียวกับการทำเกมด้วยแหละว่ามันใช้ตัวนี้เพราะว่ามันประหยัดในเรื่องของความหนักของซีนเนาะในการเคลื่อนไหวของซีนถ้ามันใช้อะไรที่มันเยอะแล้วก็มันจะหนักเนาะแต่ว่าอีกเรื่องนึงคือมันเห็นภาพเลยสำหรับเรนเดอร์ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปเรนแบบเป็นขนจริงๆเป็นเฟอร์มันต้องเรนออกมาก่อนถึงจะเห็นตัวนั้นเนาะอย่างที่ว่าฮะเราไม่จำเป็นต้องทำหนังแบบว่าให้มันแบบ
high quality ขนาดนั้นก็ได้ถ้าแบบ art direction เราอยู่ในจังหวะที่มันพอดีเหมาะสมกับเรื่องที่เราจะเล่าอย่างสมมุติว่าหนังเรื่องนี้มันพูดถึงสัตว์ที่เผชิญน้ำท่วมใช่ไหมแล้วมันมีการเปียกน้ำเยอะแต่พอเขาลดทอนเรื่องนี้ไปแล้วเขามองว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นสำหรับที่จะเล่าเรื่องในแบบที่เขาอยากเล่าเพราะว่ามันก็เวิร์กเพราะว่าอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้พอมันใช้ภาพกว้างและใช้ environment ใช้บรรยากาศเยอะแค่แบบเขาใช้กล้องกับคลื่นน้ำที่มันได้อารมณ์ที่สุดณซีนตรงนั้นน่ะแค่นั้นมันคือดึงคนดูอยู่แล้วคนดูไม่ได้แคร์เรื่องว่าโหขนแม่งชุ่มแล้วมันเนียนไม่เนียนอ่ะเพราะว่า art direction เขาอยู่แค่นี้แหละถ้ามันจะเนียนสุดก็คือเปียกระดับเนี้ยพอละคนดูเชื่อกับโลจิกกับภาพที่เขาเซตอัพมาทั้งหมดแล้วผมว่ามันที่น่าประทับใจผมว่ามันก็คือเรื่อง art direction ที่เขาคงไว้อ่ะมันเหมาะสมกับทุกอย่างที่เขาเล่าออกมาครับ ส่วนทำมาได้พอดี พอดี ใช่ทำมาได้พอดี ครับถ้าพูดถึงเรื่องการคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงๆนอกจากเรื่องเทคนิคกล้องที่ออกแบบวางแผนมาแบบอย่างดีแล้วอ่ะคงเป็นเรื่องที่เขารู้แล้วว่าเขาจะใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วคุณภาพคือบาร์เส้นคุณภาพของเขาอ่ะจะไปแตะที่ตรงไหนแล้วก็ยึดเส้นนั้นให้มันชัดนี่คือชัดตั้งแต่ไดเรคเตอร์จนถึงทีมงานด้วยนะครับก็คือแบบว่าต้องยอมรับร่วมกันว่าหนังเรื่องนี้บาร์คุณภาพของเราจะมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ทำให้มันกลมกล่อมให้มันถึงเส้นนั้นทั้งเรื่องนี่แหละคือจุดหลักสำคัญเลยครับเขาเคยทำหนังด้วยเทคนิคประมาณนี้มาแล้วเพราะว่าเขาเรียนรู้ว่าข้อจำกัดของวิธีการแบบนี้ลองผิดลองถูกมาใช่ตัวพุ่มกับครับแต่เทคนิคเท็กเจอร์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยสไตล์แบบนี้สไตล์แบบนี้ใช่ผมว่าเขารู้ข้อจำกัดมาพอสมควรแล้วหมายถึงว่าเขาไม่ได้อยู่ดีก็ทำหนังแบบว้าวดีงามมาตั้งแต่เรื่องนี้เลยอ่ะเขาเคยทำมาแล้วไม่น้อยครับก็เรียกได้นะคะว่ากว่าที่เราจะได้แอนิเมชันดีๆมาสักเรื่องหนึ่งอ่ะมันก็เกิดการลองผิดลองถูกลองรีเสิร์ชนู่นนี่เติมนี่นั่นลงไปนะคะถึงได้เรื่องราวที่สนุกเท่านี้มานะคะก็คือเรื่องโฟล์เนี่ยมันไม่ได้แค่เด่นแค่เรื่องเทคนิคในงบประมาณที่จำกัดนะคะแต่ว่าการใส่ storytelling ของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดยอดสมกับรางวัลนะคะทุกคนอย่าง Igloo Studio เองนะคะก็พยายามทำสิ่งนั้นอยู่นะคะพี่แอมใช่ค่ะพี่แอมค่ะก็ใช่ค่ะคือจริงๆตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่รู้มาก่อนเราก็มีส่วนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยในเรื่องของเรนเดอร์อะไรแบบนี้ค่ะก็คือเราก็มีการศึกษาตรงส่วนนี้อยู่แล้วก็พยายามจะปรับใช้เข้ากับโปรดักชันเราเพื่อที่ว่าอาจจะลดทอนในส่วนบางส่วนลงไปแล้วก็ทำให้ไดเรคเตอร์เนี่ยเขาสามารถเห็นภาพได้เร็วขึ้นแล้วก็การแก้ไขงานลดลงอย่างเงี้ยค่ะก่อนจากการวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่แอมพี่ปาแล้วก็พี่มอสมากเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมพูดคุยเม้ามอยเกี่ยวกับโฟล์กันวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับทุกคนนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้ใครนะคะที่ดูโฟล์แล้วรู้สึกว่าชอบไม่ชอบตรงไหนแล้วก็ฟังที่เราพูดไปแล้วรู้สึกว่าจุดประกายไอเดียอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะคะหรือว่าอยากให้เราทำเกี่ยวกับท็อปิกอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดปุ่มกระดิ่งฝากติดตามเอพิโซดต่อไปของ Igloo Campfire ด้วยนะคะวันนี้ทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้สงสัยเหมือนกันอย่างเช่นฉากตอนแรกค่ะเป็นเตียงของแมวใช่ไหมคือมันมีมันรู้เลยอนุสาวรีย์แมวมีอะไรใช่มีเรือเตียงแมวเหรอที่ว่าเตียงคนนะคนไม่อยู่แล้วแต่คนน่ะไม่อยู่แล้วใช่แต่somehow มันเหมือนรู้สึกว่าอาจจะนะทำให้รู้สึกว่าถ้าเราแทนเป็นสัตว์อะเราอาจจะรู้สึกตัวเล็กเหมือนมีผู้สร้างอะไรสักอย่างบนโลกใบนี้อยู่เบื้องหลังซึ่งเขาไปไหนเราก็ไม่รู้อะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์อยู่ในป่าผมไม่เข้าใจสัญญานี้แต่รู้สึกชอบเหมือน